นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมโกซาปานไปทำอะไรที่ฝรั่งเศสสวัสดีค่ะจากชาแนลพอยต์วิวค่ะวันนี้เราอยู่ในรายการโกซาปานออนทัวร์เราจะไปดูกันนะคะว่าโกซาปานจะเดินทางไปทำอะไรบ้างในฝรั่งเศสติดตามวล็อกไม่ใช่เอาใหม่เทค2สวัสดีค่ะจากชาแนลพอยต์วิวค่ะที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราเคยได้ยินเรื่องราวของโกซาปานกันมาตั้งแต่เด็กว่านี่คือราชทูตไทยที่เดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีที่ฝรั่งเศสใช่ค่ะทุกคนชุดนี้คือชุดราชทูตไทยนะคะไม่ใช่ชุดเทวดาแต่อย่างใดนะคะสมัยก่อนราชทูตไทยเราแต่งตัวแบบนี้นะคะดูได้จากภาพที่วิวขึ้นให้ดูนะเราเคยได้ยินเรื่องราวของโกซาปานกันมาตั้งแต่เด็กว่าเป็นราชทูตไทยเดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีที่ฝรั่งเศสคำถามคือนอกจากจังหวะที่แบบคลานเข่าเข้าไปแล้วก็ยื่นราชสารให้กับพระเจ้าหลุยที่14เนี่ยโกซาปานไปทำอะไรบ้างที่ฝรั่งเศสบอกเลยว่าโกซาปานไม่ได้ไปแค่นั้นค่ะไปทำอะไรอีกเยอะและแต่ละอีเวนต์เนี่ยโอ้โหถ้าสมัยนั้นมีกล้องนะบอกเลยว่าบล็อกโกซาปานมันมากแน่ๆค่ะวันนี้วิวก็เลยเก็บรวบรวมเอาอีเวนต์ต่างๆที่โกซาปานไปทำที่ฝรั่งเศสมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยถ้าพูดถึงในสมัยอยุธยาเนี่ยนะคะเราจะรู้ว่าอยุธยาเนี่ยมีความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกทางยุโรปเนี่ยมาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะแต่ว่าในยุครุ่งเรืองที่สุดก็คือยุคของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะที่ตรงกับสมัยพระเจ้าหลุยที่14แห่งฝรั่งเศสพระเจ้าหลุยเจ้าของแวร์ซายน์นั่นแหละค่ะและด้วยความที่เขามีความสัมพันธ์มีการค้ากันก็ต้องมีการส่งพระราชสารหากันใช่ไหมคะพระเจ้าหลุยที่14เนี่ยมีการส่งพระราชสารมาเจริญสัมพันธไมตรีอะไรกับสมเด็จพระนารายณ์มหาราชดังนั้นฝั่งอยุธยาเราเนี่ยนะคะก็ต้องมีการส่งพระราชสารกลับไปเหมือนกันซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเราก็มีการส่งราชทูตไปทั้งหมด3คณะด้วยกันไม่ได้มีคณะเดียวนะแต่ว่าคณะที่โด่งดังที่สุดที่หลายๆคนจะชอบพูดถึงก็คือคณะที่3ของออกพระวิสุทธิสุนทรที่ต่อมาเนี่ยพอกลับมาก็จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นเจ้าพระยาโกษาธิบดีปานค่ะดังนั้นหลายๆคนก็จะเรียกว่าโกษาปานกันนะคะวันนี้เราไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอะไรเลยเพราะวันนี้วิวอยากชวนทุกคนตามติดการเดินทางของโกษาปานกันค่ะว่าไปที่นั่นเนี่ยได้ไปทำอะไรบ้างบอกเลยว่าไม่ได้ไปแค่ยื่นพระราชสารอย่างเดียวนะคะดังนั้นเริ่มจากการเดินทางเลยค่ะในสมัยของโกษาปานนะคะแน่นอนว่าเครื่องบินไม่สามารถแบบว่าบินตรงสายการบินใดๆไปลงที่กรุงปารีสได้นะคะและคลองสุเอตก็ยังไม่มีเช่นกันดังนั้นเส้นทางการเดินเรือของโกษาปานเนี่ยเป็นเส้นทางที่โหดพอสมควรก็คือต้องออกจากอ่าวไทยนะคะอ้อมแหลมมาลายูเข้าช่องแคบมาลากาผ่านไปทางชวาออกมหาสมุทรอินเดียหลังจากนั้นก็ไปถึงแอฟริกาอ้อมแหลมกูดโฮปนะคะแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปที่ยุโรปจากนั้นก็จะไปถึงฝรั่งเศสได้ในที่สุดค่ะซึ่งบอกเลยว่าเส้นทางการเดินทางเนี่ยไม่ได้ง่ายนะทุกคนการอ้อมแหลมกูดโฮปคือมีโอกาสเรือแตกเยอะมากนะคะมีราชทูตไทย1คณะที่ไปเรือแตกตรงนั้นด้วยนะใดๆก็ตามคณะเนี่ยรอดไปได้ค่ะเพราะว่าตามราชทูตฝรั่งเศสที่มาที่อยุธยาแล้วเขาก็กลับบ้านเนี่ยนะคะตามกันไปด้วยทีนี้พอโกษาปานไปถึงฝรั่งเศสค่ะก็ไปขึ้นฝั่งที่เมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองแบรสซึ่งตอนที่ขึ้นไปเนี่ยนะโกษาปานตกใจนะคะเพราะไม่คิดว่าเขาจะต้อนรับยิ่งใหญ่ขนาดนี้คือเมืองแบรสแบบต้อนรับแบบเป็นทางการมากมีการยิงปืนใหญ่ยิงสลุดต้อนรับเจ้าเมืองกับภรรยาก็ออกมาแบบยืนรับเป็นแบบพิธีการทางการทูตกันจริงจังคือมารับถึงท่าเรือเลยแล้วหลังจากนั้นคณะทูตเนี่ยนะคะก็ค่อยๆเคลื่อนไปตามเมืองต่างๆซึ่งแต่ละเมืองเนี่ยเจ้าเมืองก็จะออกมารับแบบนี้โกษาปานก็แบบฝรั่งเศสนี่ให้เกียรติเราขนาดนี้เลยเนาะซึ่งเวลาที่วิวบอกว่าเขาให้เกียรติเนี่ยเขาให้เกียรติจริงๆนะทุกคนไม่ใช่มองว่าเป็นประเทศไก่กาเลยนะคะอย่างตอนอยู่ที่เมืองแบรสเนี่ยก็ถือว่าเป็นแขกบ้านแขกเมืองถึงขนาดที่ว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะในเมืองแบรสมันจะมีพวกแบบกองกำลังรักษาเมืองอย่างเงี้ยเขาต้องมีโค้ดประจำวันกันคือทุกวันเขาต้องเปลี่ยนโค้ดแล้วเขาก็เหมือนให้เกียรติโกษาปานเนี่ยเป็นคนคิดโค้ดถึง3วันด้วยกันค่ะโกษาปานก็คิดโค้ดเลยนะคะเป็นภาษาฝรั่งเศสซึ่งอยู่จะไม่ออกเสียงนะแต่แปลเป็นไทยวันแรกเนี่ยนะคะโค้ดเบสิกหน่อยเป็นคำว่าราชอาณาจักรวันที่2โค้ดคือพระมหากษัตริย์ฝรั่งเศสทรงพระเจริญชมเขาอวยเขาด้วยนะส่วนวันที่3นะคะเป็นโค้ดว่าพระมหากษัตริย์สยามทรงพระเจริญเห็นไหมขนาดได้คิดโค้ดแค่3วันยังชิงสเตทเมนต์แบบดูมีความเป็นทูตมีความแบบว่าเจริญสัมพันธไมตรีเอาไว้เลยนะคือเขาบอกว่าโกษาปานเนี่ยเป็นคนวาจาค่อนข้างคมคายปากค่อนข้างหวานนะถึงส่งไปเป็นทูตปากหวานไม่หวานก็เมียเพียบทุกคนทีนี้มาต่อกันอีกเรื่องค่ะปกติวิวไปถ่ายบล็อกวิวก็จะเล่าใช่ไหมว่าวันนี้มาถึงเมืองนี้ได้กินอะไรทุกคนรู้ไหมว่าโกษาปานไปถึงที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะคะได้กินปลาชนิดหนึ่งค่ะซึ่งโกษาปานเนี่ยอธิบายไว้ว่าปลาตัวนี้หน้าตาเหมือนปลากระพงเลยแต่ว่าเนื้อเนี่ยนะสีแดงเชียวฝรั่งเนี่ยเขาเรียกปลาชนิดที่ว่าปลาสอมูและสิ่งนี้ฝรั่งนับถือกว่าปลาทั้งปวงประมาณว่าฝรั่งบอกปลาเนี้ยอร่อยสุดแล้วเธอกินสิปลาสอมูคือปลาอะไร
รู้ป่ะมันคือปลาที่โกษาปานไม่สามารถออกเสียงภาษาฝรั่งเศสได้เลยเรียกว่าสอมุงแต่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะออกเสียงว่าซุมุงนั่นแหละค่ะออกเสียงแบบนี้เริ่มคุ้นหูไหมใช่ทุกคนมันคือปลาแซลมอนโกษาปานได้กินปลาแซลมอนตั้งแต่300กว่าปีที่แล้วนะคะและนอกจากได้กินแซลมอนนะคะโกษาปานและคณะก็ได้สัมผัสการกินอาหารแบบตะวันตกคือการกินแบบ full course ค่ะทุกคนก็มีบันทึกเอาไว้เลยนะคะว่าเวลากินข้าวเนี่ยเขาจะเสิร์ฟมาเป็นแบบชุดชุดแรกเป็นอาหารประเภทนี้หลังจากนั้นตามด้วยอันนี้หลังจากนั้นตามด้วยอันนี้จบด้วยอันนี้นะซึ่งสำหรับคนไทยเราที่กินอาหารเป็นสำรับเนี่ยในสมัยนั้นอาจจะรู้สึกว่าแปลกๆนิดนึงแถมในคอร์สเนี่ยยังได้กินน้ำองุ่นเจือจางอีกนะคะซึ่งแน่นอนว่าน้ำองุ่นที่โกษาปานพูดถึงก็คือไวน์นั่นแหละค่ะโกษาปานได้จิบไวน์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะกินอาหารเป็นคอร์สไปก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่นะแต่ว่าก็มีบางส่วนเหมือนกันนะที่รู้สึกว่าก็คล้ายๆกับวัฒนธรรมสยามนะคือมีน้ำลอยดอกไม้ให้ล้างมือเหมือนกันนะคะก่อนกินและแน่นอนค่ะว่าในการใช้ชีวิตของโกษาปานเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำตามฝรั่งซะทีเดียวมันก็มีบางอย่างที่ก็เหมือนปัจจุบันนี่แหละที่คนไทยเราก็ทำกันทุกวันแต่ฝรั่งเขาไม่ทำกันทุกวันนั่นก็คือการอาบน้ำค่ะทุกคนที่ฝรั่งเศสโดยเฉพาะสมัยหลุยที่14เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเขาไม่อาบน้ำกันนะเพราะประพรมน้ำหอมอากาศมันก็หนาวอะไรก็หนาวแถมยังมีความเชื่อเรื่องว่าอาบน้ำบ่อยๆร่างกายไม่แข็งแรงอีกดังนั้นเขาไม่ค่อยอาบน้ำกันในขณะที่คนไทยเราอาบน้ำเป็นปกติดังนั้นสิ่งหนึ่งที่โกษาปานและคณะราชทูตทำเป็นประจำที่ฝรั่งเศสนะคะก็คืออาบน้ำค่ะแต่ไม่ใช่อาบในห้องน้ำนะไปอาบในแม่น้ำก็เหมือนกับที่อยุธยาของเราลงท่าน้ำอาบน้ำอย่างนั้นแหละมันก็ดูเฉยๆไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นใช่ไหมแต่อย่าลืมว่าฝรั่งไม่เคยเห็นนะคะดังนั้นหนึ่งหน้าเป็นคนเอเชียก็แปลกพอแล้วยังจะมาอาบน้ำในแม่น้ำอีกคนก็มามุงดูกันจนโกษาปานแล้วก็คณะรำคาญค่ะถึงขนาดที่บางทีต้องแบบพายเรือข้ามไปอาบอีกฟากนึงก็มีนะแล้วบอกเลยว่ากิจกรรมอาบน้ำของโกษาปานเนี่ยก็จะกระเริกมีไปแทบจะทุกเมืองเลยนะเพราะว่าก็คนไทยทุกคนต่อให้มันหนาวไม่อาบมันก็ไม่ได้ป่ะพูดถึงชีวิตประจำวันกันไปแล้วนะคะเรามาดูอย่างอื่นดีกว่าว่าแล้วโกษาปานได้ไปทำอะไรบ้างบอกเลยว่าเขาไม่ได้ไปแล้วไปอยู่เฉยๆแบบในที่พักรอเวลาถวายราชสารนะคะแต่ว่าคณะของโกษาปานเนี่ยคือไปทั่วเลยนะคือไหนๆก็ไปแล้วก็เหมือนไปศึกษาดูงานไปดูว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาทำอะไรยังไงแล้วก็จดกับรายละเอียดนะคะเพื่อที่ว่าอันไหนดีก็อาจจะกลับมาพัฒนาประเทศหรือว่าอันไหนยังไงก็อย่างน้อยก็เอามาเล่าได้แล้วกันนะอย่างถ้าเราเห็นนะเราก็จะเห็นเลยว่าโกษาปานเนี่ยไปดูงานที่ท่าเรือไปดูคุกไปดูการขุดลอกคลองด้วยวิทยาการสมัยใหม่ของฝรั่งเศสเห็นป้าไปทำงานด้วยซึ่งอันเนี้ยโกษาปานได้เห็นนวัตกรรมเรือที่เขาใช้ตักทรายด้วยนะก็คือเฮ้ยล้ำมากอะไรมากเหมือนไปศึกษาดูงานนะก็คงเผื่อประมาณว่าเอามาใช้กับสยามได้ไหมนะคะมีแบบไปชมอารามชีนะคะแล้วก็ไปจดบันทึกมาด้วยว่าแม่ชีที่นี่แต่งขาวเหมือนแม่ชีที่ไทยเลยแต่ว่าแม่ชีที่เนี่ยสามารถลาออกไปแต่งงานได้ตลอดเวลาคือก็เจอพวกซิสเตอร์เจออะไรพวกแบบนี้นี่แหละแล้วโกษาปานก็มีความแบบไปปากหวานใส่นะประมาณว่าโหถ้าเป็นที่ไทยเนี่ยนะรับรองไม่ได้บวชอย่างสงบหรอกได้สึกออกไปแต่งงานกันกระจายแน่ๆเพราะว่าผู้รักมากดีเนี่ยเต็มประเทศไปหมดนะคะไปขิงเขาอีกนะและยังไม่พอนะคะโกษาปานก็ได้ไปชมความซีวิไลซ์ของบ้านเมืองฝรั่งเศสในยุคสมัยนั้นก็มีไปชมพระราชวังไปดูตำหนักเจ้าเมืองต่างๆมีแบบได้ไปนั่งเรือสุดหรูที่เขาใช้ได้เงินได้ทองประดับในเรือมีกระจกด้วยซึ่งแบบคนไทยคือตาแตกแล้วจ้าการมีกระจกคือแพงแล้วนี่โอ้โหเอากระจกไปไว้ในเรือแล้วก็ไปมีทำแบบเรื่องหน้าขายหน้านิดหน่อยเช่นมีคนในคณะทูตเนี่ยไปขโมยเบี้ยพนันของคนแถวนั้นนะคะคนเขาก็มาฟ้องเอาคือคนในคณะทูตเข้าใจว่านี่เป็นเงินของเจ้าของบ้านที่เขาจัดไว้ต้อนรับคณะทูตก็เลยไปเอาเงินเขามานะคะแล้วก็ไปแจกคนรับใช้ตัวเองปรากฏเขาก็มาตามค่ะโกษาปานก็แบบจะเครียดลงโทษเลยนะแต่ว่าทางฝรั่งเศสขอไว้ว่าแบบเข้าใจผิดกันอย่าเลยเรื่องก็เลยแบบจบกันไปนะคะจริงๆเนี่ยนะคะต้องบอกว่ามีวีรกรรมอีกอย่างหนึ่งของคณะโกษาปานค่ะที่พีคมากที่ฝรั่งเศสนะแต่อันนี้ขอกาดอกจันเอาไว้ใหญ่ๆแบบใหญ่มากๆเลยค่ะว่าไม่รู้จริงหรือเปล่าเพราะเรื่องราวที่ผ่านมาที่วิวเล่าเนี่ยนะมันเป็นเรื่องราวที่มันมีบันทึกจากทั้งสองฝั่งคือฝั่งโกษาปานเองเนี่ยไปก็จดเอาไว้เยอะเหมือนกันนะคะแต่เราไม่พบต้นฉบับของโกษาปานในอยุธยาไงเนื่องจากว่ามันมีสงครามมีอะไรแบบอาจจะโดนทำลายไปแล้วในขณะที่ต้นฉบับของโกษาปานจำนวนนึงเนี่ยอยู่ที่ฝรั่งเศสแต่ว่าเราก็เจอแค่68หน้านะคะทั้งที่เนื้อหามันดูแล้วว่าน่าจะมีแบบก่อนหน้านั้นแล้วก็หลังจากนั้นอีกนะในขณะที่ฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยนะคะเขาก็ให้ความสำคัญกับการแบบเดินทางของคณะทูตครั้งนี้เขาก็จดไว้ละเอียดเลยว่าโกษาปานไปทำอะไรบ้างวันนี้1 2 3 4เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่วิวเล่ามามีในบันทึกค่ะแต่เหตุการณ์ที่วิวจะเล่าต่อไปเนี้ยไม่มีในบันทึกฉบับนี้เรื่องนี้มาปรากฏในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชาทะเลขาโดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพซึ่งอยู่ในสมัยรัชกาลที่5คือเป็นสมัยหลังแบบหลังเลยนะหรือก็จะไปปรากฏในที่นึงคือของหม่อมหลวงมานิดชุมสายนะคะดังนั้นมันค่อนข้างเป็นหลักฐานสมัยหลังมากๆแต่ใดๆก็ตามเนื่องจากมันแซ่บดังนั้นวิวขอเล่าไว้ในคลิปนี้ด้วยนะคะว่าโกษาปานเนี่ยไม่ได้แค่ไปดูงานอย่างเดียวทุกคนแต่ว่าได้เอาซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นไทยไปเผยแพร่ที่ฝรั่งเศสด้วยนั่นก็คืออาคมไสยศาสตร์ค่ะเรื่องของเรื่องก็คือตั้งแต่ยังไปไม่ถึงฝรั่งเศสเลยเนี่ยนะคะโกษาปานก็ได้โชว์อภินิหารความเป็นไทยให้กับชาวฝรั่งเศสได้รู้แล้วค่ะ
ค่ะเพราะว่าตอนที่เดินทางไปเนี่ยนะก็อย่างที่วิวบอกแล้วว่าเส้นทางการเดินเรือตอนนั้นเนี่ยอันตรายมากนะคะดังนั้นเรือตอนนั้นไปติดอยู่ในน้ำวนค่ะติดอยู่3 วันออกมาไม่ได้เรือสมัยก่อนไม่ได้มีเครื่องนะทุกคนเขาใช้ลมกันใช้แบบอย่างมากก็พายดังนั้นติดอยู่ในน้ำวนนี่คืออันตรายมากเสี่ยงมากที่จะโดนแบบดูดลงไปนะคะปรากฏตอนนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือโกษาปานกับอาจารย์ที่ไปด้วยในเรือเนี่ยก็จัดการแสดงความเป็นไทยซอฟต์พาวเวอร์เลยด้วยการตั้งจิตขอให้เรือเนี่ยหลุดพ้นจากน้ำวนนะคะปรากฏว่าตั้งจิตไปสวดมาหลุดออกมาได้จริงๆเล่นเอาฝรั่งนี่ตะลึงตาลุกวาวเลยค่ะเพราะว่าปกติแล้วเรือที่เข้าไปติดในน้ำวนเนี่ยนะแทบจะล่ม 100% อุ้ยนี่หลุดมาได้ยังไงมหัศจรรย์จริงๆซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์ส่วนอีกเหตุการณ์นึงนี่นะคะเขาบอกว่าโกษาปานเนี่ยก็ได้ไปโชว์ที่ฝรั่งเศสด้วยว่านี่คนไทยเราเนี่ยชาวอยุธยาเราเนี่ยนะหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้าไม่เชื่อเนี่ยนะลองเอาปืนยิงใส่ฉันเลยปรากฏว่าฝั่งฝรั่งเศสเอาปืนยิงใส่โป้งป้างไปจริงๆนะคะแล้วก็ฝั่งโกษาปานคือไม่เป็นอะไรจริงๆคือรอดมาได้ฝรั่งเศสก็เลยตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะอันนี้คือที่ปรากฏอยู่ในการจดฝั่งไทยแต่ฝั่งฝรั่งเศสคือไม่ปรากฏเลยอีกเวอร์ชันหนึ่งที่วิวเคยอ่านมาแต่วิวจำไม่ได้จริงๆขอดอกจันไว้ใหญ่ๆว่าจำไม่ได้ว่าอ่านจากไหนอาจจะเป็นนิยายเรื่องฟอนคอนอยุธยานะคือในเรื่องนั้นเขาเคยแซวไว้อันนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันเลยขอมาเล่าไว้ตรงนี้นะคะว่าเขาบอกฝั่งฝรั่งเศสตกใจว่าจะให้ฉันเอาปืนยิงเลยเหรอแล้วถ้าฉันยิงราชทูตตายประเทศจะทะเลาะกันไหมก็เลยประมาณว่าเอาปืนยิงไปแหละแต่ว่าไม่ใส่ลูกกระสุนคือใส่แค่ดินปืนให้มันระเบิดปุ้งๆแล้วฝั่งโกษาปานก็ดีใจประมาณว่าเย่เห็นไหมฉันนางเนียวยิงไม่เข้าอะไรเงี้ยฝรั่งก็แบบเอาเถอะนะคะแต่เนี่ยน่าจะเป็นนิยายนะวิวหาไม่เจอจริงๆว่าตัวเองอ่านมาจากไหนแต่ว่าสิ่งนี้มันแบบฝังอยู่ในหัวแบบฝังอยู่ในหัวมากๆดังนั้นเราข้ามเรื่องนี้ไปที่อีกเรื่องนึงค่ะก็คือเรื่องราวของทายาทโกษาปานที่ฝรั่งเศสนะคะซึ่งอันนี้บอกเลยว่าไม่เจอในเวอร์ชันไหนเลยนะเจอในเวอร์ชันหนังสือของหม่อมหลวงมานิดนะคะบอกไว้ว่าโกษาปานเนี่ยได้อยู่ที่ฝรั่งเศสถึง3 ปีด้วยกันก็เลยได้แสดงความคิดความอ่านได้พูดจากับพระเจ้าหลุยส์ที่14บ่อยพระเจ้าหลุยส์ก็ประทับใจในความฉลาดนะก็เลยอยากได้เชื้อแถวอยากได้ลูกหลานของโกษาปานเอาไว้เป็นเครื่องเตือนใจความสัมพันธ์ไทยฝรั่งเศสพระเจ้าหลุยส์ก็เลยพระราชทานนางกำนันคนนึงนะคะให้มาเป็นเมียโกษาปานค่ะโกษาปานก็มีลูกกับนางกำนันคนนี้ด้วยนะแล้วก็ตอนที่จะกลับสยามเนี่ยก็ฝากลูกฝากเมียไว้กับพระเจ้าหลุยส์ที่14นะคะแต่เรื่องนี้ก็อย่างที่บอกไม่ได้ปรากฏที่ฉบับอื่นนะแล้วมันก็ไม่ได้ตรงกับที่ฝรั่งเศสจดด้วยว่าโกษาปานไปอยู่ฝรั่งเศสไม่ได้อยู่นานนะคะคือโกษาปานจริงๆอยู่ในฝรั่งเศสแค่ประมาณ9 เดือนเท่านั้นค่ะแต่ว่ารวมเวลาเดินทางไปกลับประมาณ2 ปีดังนั้นเรื่องนี้ก็เชื่อได้ไม่ได้อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะคะใดๆก็ตามฟังถึงจุดนี้เราอาจจะเริ่มรู้สึกว่าอันนี้โกษาปานเป็นข้าราชการไปดูงานแบบเที่ยวฝรั่งเศสหรือเปล่าดูไม่ทำงานทำการเลยคุณต้องบอกว่าทำนะทุกคนแต่วิวแค่ยกเกร็ดสนุกขึ้นมาก่อนค่ะดังนั้นเราเข้าสู่จุดประสงค์หลักของทริปนี้ดีกว่าว่าโกษาปานเนี่ยไปฝรั่งเศสเพื่อไปเจริญสัมพันธไมตรีแล้วในวันสำคัญวันนั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะกลับมาดูที่การเดินทางของโกษาปานต่อนะตามบันทึกตอนนั้นเนี่ยนะคะโกษาปานก็พักอยู่ที่เมืองแบรสแป๊บหนึ่งคือเหมือนแบบปรับตัวปรับอะไรก่อนหลังจากนั้นก็ออกเดินทางทางบกต่อไปที่ปารีสค่ะและแล้วนะคะวันสำคัญที่สุดของทริปก็มาถึงก็คือวันที่โกษาปานจะได้ไปถวายราชสารให้กับพระเจ้าหลุยส์ที่14ซึ่งสถานที่ที่จะไปพบพระเจ้าหลุยส์ที่14ก็คือพระราชวังแวร์ซายน์นั่นเองค่ะในบันทึกฝรั่งเศสเนี่ยนะบันทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้ละเอียดยิบเลยนะคะถึงขนาดที่ว่าโกษาปานใส่ชุดไหนสีอะไรยังไงได้เป็นแบบไหนคือรูปทรงชุดของโกษาปานที่ใส่ไปเนี่ยก็คล้ายๆกับที่วิวใส่อยู่นี่แหละจุดที่ต่างกันเนี่ยนะคะก็คือโกษาปานไม่ได้ใส่สีขาวค่ะแต่ว่าใส่เป็นชุดผ้าไหมสีสดเครื่องประดับนี่ทองพราวมาเลยนะแล้วก็มีการถวายบังคมพระเจ้าหลุยส์ที่14นะคะเขาบอกว่าท่าทางสง่างามจนทำให้คนทั้งท้องพระโรงเนี่ยอึ้งไปเลยว่าโอ้การถวายบังคมแบบชายเป็นแบบนี้เลยแล้วบอกเลยว่าการที่แบบเข้าไปแบบมีพิธีรีตองแบบนี้เนี่ยนะคะทำให้ชาวฝรั่งเศสเนี่ยมองว่าสยามเนี่ยไม่ได้เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนนะแต่ยอมรับว่าสยามเนี่ยก็มีอารยธรรมของตัวเองมีวัฒนธรรมประเพณีซึ่งสำหรับอยุธยาตอนนั้นเนี่ยนะคะการที่พระเจ้าหลุยส์ที่14เนี่ยมารับพระราชสารจากพระนารายณ์ด้วยพระองค์เองนะมีการแบบติดต่อสื่อสารกันก็ทำให้เห็นเลยว่าเนี่ยเราเป็นพันธมิตรกันแล้วพระเจ้าหลุยส์เล็งแล้วว่านี่แหละเป็นโอกาสอันดีที่จะได้เป็นพันธมิตรกับประเทศที่มีอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะเพราะอะไรรู้ป่ะทุกคนเพราะว่าฝรั่งเศสมาช้าค่ะก่อนหน้านี้ดินแดนบริเวณนี้มีทั้งโปรตุเกสมีทั้งฮอลันดาเข้ามาแบบค้าขายมาอะไรก่อนแล้วแต่การที่ฝรั่งเศสเนี่ยมีความสัมพันธ์ทางการทูตเป็นพิเศษมันก็เหมือนแบบว่าเป็นการแผ่อิทธิพลของฝรั่งเศสอีกวิธีนึงไงซึ่งในยุคนั้นมันเป็นยุคที่ฝรั่งเศสกำลังจะเริ่มล่าอาณานิคมแล้วการที่มามีความสัมพันธ์กับทางนี้กับชาติที่เขามองว่าตอนนั้นแบบมีอำนาจในบริเวณคาบสมุทรแถบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการแผ่ขยายอำนาจนั่นเองค่ะดังนั้นเราก็เลยจะเห็นว่าการเดินทางไปของคณะทูตครั้งนี้ไม่ใช่แค่ฝั่งอยุธยาเป็นฝั่งเดียวนะคะที่ให้ความสำคัญแต่ฝั่งฝรั่งเศสก็ให้ความสำคัญเหมือนกันค่ะเห็นได้จากการจดบันทึกที่ทั้งฝั่งอยุธยาทั้งฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยมีการจดบันทึกเรื่องนี้กันเอาไว้ทั้งคู่เลยนะคะปกติเนี่ยนะคะเราก็จะรู้สึกว่าการไปฝรั่งเศสของโกษาปานเนี่ยก็คือไปถวายพระราชสารแล้วก็จบแค่นั้นไม่มีอะไรใช่ไหมแต่
ทุกคนรู้ไหมคะว่าในครั้งนั้นเนี่ยหลังจากที่โกษาปานกลับมาที่อยุธยาเนี่ยนะคะการทูตครั้งนั้นคือประสบความสำเร็จมากแล้วก็ส่งผลต่างๆตามมามากมายเลยค่ะแล้วไม่ใช่ด้านเดียวนะหลายด้านเลยคือมีตั้งแต่ด้านการค้าและนวัตกรรมที่ฝรั่งเศสกับสยามก็คือสนิทกันขึ้นก็มีการค้ากันมากขึ้นมีการส่งสินค้าไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมผ้ายกผ้าทอพื้นเมืองเอาไปขายที่ฝรั่งเศสกลายเป็นของที่นิยมในหมู่ชนชั้นสูงในยุโรปเพราะว่ามันกลายเป็นของที่ราชสำนักฝรั่งเศสเอาไปใช้กันไงแล้วตอนนั้นคือสร้างรายได้ให้กับราชสำนักอยุธยาเยอะมากนะคะได้เยอะกว่าสมัยก่อนที่เวลาจะขายทีก็ต้องฝากไปกับเรือของพวกดัชหรือว่าพวกอังกฤษนะคะตอนนี้คือขายตรงและเรียบร้อยค่ะส่วนฝั่งราชสำนักไทยเนี่ยนะก็มีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาเต็มไปหมดนะคะเพราะว่าก็นำเข้าทั้งกระจกทั้งพรมทั้งปืนแล้วก็สิ่งของแบบใหม่ๆจากฝรั่งเศสจำนวนมากฝั่งเราได้สินค้าไปขายฝรั่งเศสฝั่งฝรั่งเศสก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกันนะคะแล้วฝั่งเราก็คือได้เหมือนแบบนวัตกรรมอะไรใหม่ๆขึ้นมานะแล้วยังไม่พอนะคะเรายังมีการเชิญช่างแล้วก็วิศวกรชาวฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามาที่อยุธยาตอนนั้นอีกก็มีชาวฝรั่งเศสเข้ามารับราชการกันนะคะทั้งเป็นทหารทั้งการก่อสร้างทั้งการสำรวจก็เลยมีการทั้งสร้างป้อมทั้งเปิดโบสถ์คริสต์ในอยุธยาคือเรียกได้ว่าอินเตอร์แบบอินเตอร์เลยยุคนั้นน่ะก็เลยนำมาสู่ด้านศาสนานะคะที่ตอนนั้นฝั่งอยุธยาก็เปิดกว้างค่ะปราชญ์หลวงฝรั่งเศสนะคะก็เลยมาเผยแผ่ศาสนาคริสต์มีโบสถ์คาทอลิกมีที่ดินพระราชทานสำหรับตั้งโบสถ์จนถึงขั้นที่มีข่าวลือกันขึ้นมาในฝั่งอนุรักษ์นิยมเลยนะคะว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจะเปลี่ยนศาสนาหรือเปล่าส่วนในเชิงการเมืองการทูตนะคะอย่างแรกเลยเกิดแน่นอนค่ะเพราะว่านี่คือแบบเราเกิดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในระดับกษัตริย์ต่อกษัตริย์นะคะเราสนิทกันถึงขนาดที่ฝรั่งเศสเนี่ยสามารถมาตั้งสถานกงสุลในอยุธยาได้เลยตอนนั้นน่ะแล้วพออิทธิพลฝรั่งเศสมีมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถไปถ่วงดุลอำนาจของชาวดัชแล้วก็ชาวอังกฤษได้นะคะเป็นไปตามสิ่งที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชต้องการเป๊ะๆเลยและในด้านที่ส่งผลมากที่สุดก็คือด้านการทหารค่ะที่เราเอาเทคโนโลยีทางการทหารจากฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามานะคะแล้วก็มีแบบทหารฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามาช่วยมาตั้งป้อมเช่นป้อมปราการสำคัญบริเวณป้อมบางกอกก็คือปากแม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่าป้อมที่เมืองมฤตเมืองตะนาวศรีดังนั้นบอกเลยว่าการทูตครั้งนี้คือส่งผลแบบมากๆกับราชสำนักอยุธยาตอนนั้นค่ะอย่างไรก็ตามนะคะมีข้อดีก็มีข้อไม่รู้จะเรียกว่าข้อเสียหรือเปล่าเหมือนกันนะคะเพราะว่าพออำนาจของฝรั่งเศสเนี่ยมีมากขึ้นในราชสำนักอยุธยาตอนนั้นมันก็ทำให้ฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยเริ่มกังวลว่าจะดีหรอมันจะมากเกินไปแล้วไหมมันจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองการอะไรหรือเปล่าจะมีอิทธิพลเหนือราชสำนักหรือเปล่าราชสำนักเราจะกลายเป็นคาทอลิกไหมอะไรไหมสุดท้ายมันก็เลยนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงราชวงศ์ตอนนั้นที่มีการล้มราชวงศ์ปราสาททองไปแล้วราชวงศ์บ้านภูหลวงก็ขึ้นมาแทนนะคะส่วนใครจะมองว่าบ้านภูหลวงขึ้นมาแล้วดีหรือไม่ดีกับอยุธยาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราไม่รู้ค่ะเราไม่มีทางรู้เลยว่าถ้าฝรั่งเศสอยู่ต่อไปเนี่ยมันจะทำให้อยุธยาเจริญรุ่งเรืองมากๆแบบเป็นอินเตอร์ไปเลยหรือมันจะออกไปอีกทางนึงว่าเราอาจจะเป็นชาติแรกๆที่โดนฝรั่งเศสล่าอาณานิคมก็ได้เหมือนกันนะคะใดๆก็ตามเรื่องนี้น่าจะเกินเนื้อหาวิดีโอที่วิวต้องการจะเล่าในวันนี้แล้วแหละเพราะว่าหลักๆคือวิวต้องการให้ทุกคนได้เห็นค่ะว่าโกษาปานเนี่ยเวลาที่เขาไปฝรั่งเศสเขาไม่ได้แค่ไปถวายพระราชสารแล้วก็ไปดูนั่นดูนี่นิดหน่อยแต่ว่ามันเป็นการเจริญสัมพันธไมตรีที่เปิดประตูสู่โลกตะวันตกให้กับอยุธยามากๆให้อยุธยาเนี่ยได้ไปเฉิดฉายในยุโรปนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะคะก็หวังทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันในโอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจริงๆก็มีเรื่องนึงที่น่าสนใจนะคะก็คือที่เมืองแบรดเนี่ยที่โกษาปานได้ขึ้นไปที่แรกเนี่ยนะคะก็มีถนนหลักของเมืองสายนึงนะคะชื่อว่ารูเดอสยามตั้งเพื่อเป็นเกียรติให้กับสยามหรือว่าอยุธยาในสมัยนั้นนะคะแล้วที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะคะก็มีรูปปั้นของโกษาปานเนี่ยตั้งอยู่ด้วยนะซึ่งรูปปั้นเนี่ยก็เคยมีเรื่องมีราวด้วยนะคะเมื่อหลายปีก่อนเคยมีการรายงานกันว่ารูปปั้นหายนะคะแต่ผ่านไปคืนเดียวเนี่ยอยู่ดีๆรูปปั้นก็กลับมาแบบงงๆคนถึงขั้นลือกันเลยนะว่าหลอนหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าทำไมอยู่ดีๆรูปปั้นกลับมาเร็วจังดังนั้นหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยเหมือนเมืองแบรดเขาก็ต้องเอารูปปั้นมาเก็บไว้ในแบบที่ดีขึ้นอะไรขึ้นนะคะเรียกได้ว่า300 ปีผ่านไปโกษาปานก็ยังโด่งดังที่ฝรั่งเศสเหมือนเดิมค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ